ดีค่ะเจอกันกับคุณครูเปรมพันธ์ชูสิทธิ์นะคะที่ห้องเรียนรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับวรรณยุกต์นะคะเราเคยเห็นกันมาบ้างแล้วเรารู้จักกันบ้างแล้ววันนี้มาทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นนะคะว่าเขามีกี่รูปกี่เสียงนะคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่ห้องเรียนกับครูเพนได้เลยค่ะขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะเรียนภาษาไทยกับครูเพนวันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับวรรณยุกต์กันวรรณยุกต์จะเป็นยังไงมีลักษณะเป็นยังไงนะคะนำไปใช้ตอนไหนแล้วตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะคะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องวรรณยุกต์จบแล้วนะคะสิ่งที่นักเรียนต้องได้จากการเรียนในวันนี้นะคะคืออ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆและบทร้อยกลองง่ายๆได้นะคะอธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดพร้อมทั้งเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำนั้นๆได้นะคะวรรณยุกต์และการผันวรรณยุกต์นะคะเรามาดูแผนผังการเรียนรู้ของเรานะคะเราจะเริ่มเรียนจากเรื่องวรรณยุกต์ก่อนนะคะวรรณยุกต์เราจะมาเรียนเรื่องรูปวรรณยุกต์นะคะที่มี4รูปแล้วก็เรียนเรื่องเสียงวรรณยุกต์นะคะมีทั้งหมด5เสียงจะเป็นยังไงนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะส่วนเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะจะแบ่งออกเป็นการผันวรรณยุกต์ตามอักษรนะคะเสียงอักษรสูงผันยังไงอักษรกลางผันได้กี่เสียงกี่รูปนะคะอักษรต่ำนะคะผันได้กี่เสียงกี่รูปนะคะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันต่อไปนะคะเรามารู้ความหมายเรื่องวรรณยุกต์กันก่อนนะคะเรามาดูว่าวรรณยุกต์มีลักษณะเป็นยังไงนะคะวรรณยุกต์คือเครื่องหมายที่กำหนดเสียงสูงเสียงต่ำของพยางค์หรือคำนะคะวรรณยุกต์เนี่ยจะประกอบด้วยรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์นะคะซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันต่อเลยค่ะก่อนอื่นนะคะคุณครูจะพาลูกมารู้จักกับรูปวรรณยุกต์นะคะเริ่มจากสีชมพูนะคะรูปวรรณยุกต์ที่อยู่ในสีชมพูเรียกว่าวรรณยุกต์เอกนะคะไม้เอกรูปวรรณยุกต์ที่อยู่ในกล่องสีเหลืองๆนะคะกรอบข้อความสีเหลืองเรียกว่าไม้โทรูปวรรณยุกต์ที่อยู่ในกล่องข้อความสีแดงเรียกว่าไม้ตรีนะคะส่วนรูปวรรณยุกต์ที่อยู่ในกล่องข้อความสีเขียวเรียกว่าไม้จัตวานะคะจำให้ดีรูปไหนเรียกว่าอะไรนะคะอันไหนเอกโทตรีและจัตวานะคะ4รูปนะคะรูปที่นักเรียนเห็นนะคะเครื่องหมายขีดอันนั้นอยู่บนพื้นสีชมพูเหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะเราเรียกว่าวรรณยุกต์เอกหรือเรียกว่าไม้เอกนะคะจำไว้ว่าสัญลักษณ์แบบนี้เรียกว่าวรรณยุกต์เอกหรือไม้เอกตัวอย่างคำที่มีวรรณยุกต์เอกนะคะคำที่1คือคำว่าถั่วเห็นไหมคะเขียนไว้บนพยัญชนะต้นใช่ไหมคะต่อไปคำว่าต่างนะคะแล้วก็คำว่าเข่งนะคะถั่วต่างและเข่งมีรูปวรรณยุกต์เอกนะคะต่อไปนะคะรูปวรรณยุกต์โทเห็นไหมคะเรียกว่าวรรณยุกต์โทหรือเรียกว่าไม้โทนะคะตัวอย่างคำที่มีรูปวรรณยุกต์โทนะคะเช่นคำที่1บุ้งคำที่2ถ้ำคำที่3ป้อมนะคะต่อไปนะคะรูปต่อไปเรียกว่าวรรณยุกต์ตรีหรือไม้ตรีนะคะเขียนคล้ายๆเลข7ไทยนะคะอยู่ข้างบนพยัญชนะนะคะเรียกว่าวรรณยุกต์ตรีหรือไม้ตรีนั่นเองนะคะคำตัวอย่างนะคะมีคำว่าเกี๊ยคำว่ากุ๊กและคำว่าก๋วยจั๊บนะคะคำว่าเกี๊ยคำว่ากุ๊กและคำว่าก๋วยจั๊บนะคะรูปต่อไปนะคะเราเรียกว่าจัตวาวรรณยุกต์จัตวาหรือไม้จัตวานะคะเป็นเหมือนเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ
อยู่ข้างบนพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะคำตัวอย่างนะคะมีคำว่าปุ๋ยคำว่าอูและคำว่ารถเก๋งนะคะให้นักเรียนสังเกตวิธีการเขียนด้วยนะคะมีสิ่งหนึ่งนะคะที่นักเรียนต้องสังเกตเลยนะคะการวางรูปวรรณยุกต์นะคะคุณครูบอกไปเมื่อกี้ว่าให้เราสังเกตว่าจะวางไว้บนพยัญชนะต้นนะคะแต่ที่เราเรียนมาเนี่ยบางคำเนี่ยนะคะก็จะมีพยัญชนะต้นถึง2ตัวใช่ไหมคะลูกๆของคุณครูสงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วถ้ามี2ตัวเราต้องเขียนไว้ตรงไหนใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะลูกเราต้องเขียนวรรณยุกต์นะคะไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะเช่นคำว่าปล่อยนะคะโปโลโอโยปล่อยไม้เอกปล่อยนะคะไม้วรรณยุกต์เอกหรือไม้เอกจะต้องอยู่บนลอลิงซึ่งเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะคำว่าเปรี้ยวก็เหมือนกันค่ะคำว่าเปรี้ยวมีปอปลากับรอเรือเป็นพยัญชนะต้นนะคะพยัญชนะต้นตัวที่2ก็คือรอเรือนะคะเพราะฉะนั้นวรรณยุกต์โทค่ะลูกต้องอยู่บนรอเรือคำว่าสร้อยนะคะสอรอออยสอยสอยไม้โทสร้อยเมื่อกี้คุณครูบอกว่าสอรอก่อนสระโอแสดงว่าสอกับรอเป็นพยัญชนะต้นพยัญชนะต้นตัวที่2ก็คือรอเรือเพราะฉะนั้นวรรณยุกต์โชก็ต้องอยู่บนรอเรือนะคะเรารู้จักกับรูปของวรรณยุกต์ไปแล้วนะคะรู้ว่ารูปนี้เรียกว่าอะไรแล้วทีนี้เรามาเรียนเรื่องเสียงกันต่อนะคะเสียงวรรณยุกต์หมายถึงเสียงสูงเสียงต่ำตามอักษร3หมู่นะคะมีเสียงวรรณยุกต์ทั้งหมด5เสียงค่ะนักเรียน5เสียงประกอบด้วยสามัญเอกโทตรีจัตวาคำทุกคำจะมีเสียงวรรณยุกต์นะคะแม้จะมีรูปหรือไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็ตามเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่ามี5เสียงนะคะวรรณยุกต์มี5เสียงสามัญเอกโทตรีและจัตวานะคะแต่รูปเนี่ยจะมีแค่4รูปเอกโทตรีและจัตวานะคะเสียงที่1นะคะเสียงสามัญจะไม่มีรูปเสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะตัวอย่างเช่นคำว่าเคนคำว่าเพและคำว่าเรือโยงเห็นไหมคะเราจะไม่เห็นรูปแต่ให้เรารู้ว่าถ้าไม่เห็นรูปเป็นเสียงสามัญนะคะต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างคำที่มีเสียงเอกนะคะคำที่1คำว่าบะหมี่เห็นไหมคะคำต่อไปคำว่าผักกาดนะคะเราอาจจะไม่เห็นรูปแต่เราต้องรู้ไว้ก่อนว่าเป็นเสียงเอกส่วนทำไมเหตุผลเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนในคลิปถัดไปนะคะคำต่อไปคำว่าสุ่มไก่นะคะคำที่มีเสียงเอก3คำที่คุณครูยกตัวอย่างมีคำว่าบะหมี่ผักกาดและสุ่มไก่ค่ะตัวอย่างคำที่มีเสียงโทนะคะคำว่ากล้วยทอดนะคะคำที่1กล้วยทอดต่อไปคำว่าข้าวต้มนะคะข้าวต้มคำที่3คำว่าราดหน้านะคะถัดไปค่ะนักเรียนนะคะเรามาดูตัวอย่างคำที่มีเสียงตรีนะคะมีคำว่าโจ๊กคำว่าพลุและคำว่ากิฟนะคะคำว่าโจ๊กคำว่าพลุและคำว่ากิฟนะคะตัวอย่างคำที่มีเสียงจัตวานะคะมีคำว่าเข็มนะคะหมายถึงดอกเข็มนะคะต่อไปคำว่าขนมหวานและคำว่าสนามหลวงนะคะเป็นคำที่มีเสียงจัตวานะคะเข็มขนมหวานและสนามหลวงค่ะนักเรียนคะนักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อกี้คุณครูบอกว่าอันนี้มีเสียงโทแต่ทำไมไม่มีรูปนะคะครูจะมีข้อสรุปให้นักเรียนนะคะคำบางคำเนี่ยมีเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกับรูปนะคะเหมือนที่เราได้เห็นมาบ้างแล้วนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างคำว่าพี่คำว่าม่านคำว่าเที่ยวมีรูปวรรณยุกต์เอกนะคะแต่เสียงของเขาเนี่ยจะเป็นเสียงวรรณยุกต์โช
คำว่าร้านคำว่าโน้ตคำว่าค้อนมีรูปวรรณยุกต์โทแต่เสียงเขาเป็นวรรณยุกต์ตรีเหมือนที่เราเรียนมาเมื่อกี้เลยบางตัวไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่คุณครูก็บอกว่าเป็นวรรณยุกต์โทนะคะทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะคะคุณครูฝากนักเรียนไปหาคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะแล้วมาดูกันว่าคำตอบที่นักเรียนไปหาเนี่ยจะตรงกับของคุณครูไหมนะคะก่อนที่นักเรียนจะไปศึกษาว่าทำไมบางคำไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะเรามาสรุปเรื่องรูปและเสียงกันก่อนนะคะวรรณยุกต์มีทั้งหมด5เสียงนะคะประกอบด้วยสามัญเอกโทตรีและจัตวานะคะแต่มี4รูปนะคะเสียงสามัญไม่มีรูปนะคะเสียงเอกมีรูปนะคะดังในตารางที่คุณครูแสดงให้นักเรียนดูนะคะรูปเอกรูปโทรูปตรีและรูปจัตวานะคะมีรูปส่วนสามัญไม่มีรูปนะคะหลังจากจบคลิปนี้นะคะนักเรียนต้องไปทำการบ้านมาว่าทำไมนะคะคำบางคำไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่คุณครูบอกว่ามีเสียงวรรณยุกต์นะคะนอกจากนั้นแล้วไปทบทวนเรื่องอักษร3หมู่นะคะมาว่าอักษรสูงคือตัวอะไรบ้างอักษรกลางอะไรบ้างอักษรต่ำคืออะไรบ้างเพื่อจะมาเรียนรู้เรื่องการผันวรรณยุกต์ในคลิปต่อไปนะคะค่ะสำหรับวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ว่าวรรณยุกต์มี4รูป5เสียงเขียนไว้บนพยัญชนะต้นนะคะต้องเขียนบนพยัญชนะต้นวรรณยุกต์ทำให้เสียงและความหมายของคำเปลี่ยนนะคะสำหรับในคลิปหน้าคุณครูจะมาสอนเรื่องการผันวรรณยุกต์ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงโปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ